ครับสวัสดีครับจากร้านเซียนโน้ตบุ๊กครับก็เหมือนเดิมครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวไวเลสตัวนี้กันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างครับก่อนหน้านี้ก็ได้ออกคลิปวิดีโอที่การดูยี่ห้อของไวเลสแล้วรุ่นของไวเลสนะครับแต่ครั้นี้ผมจะพามาดูว่าไวเลสตัวนี้นะครับโมเดลนี้นะครับมันเป็นอย่างไรนะครับก็เรียกว่าเป็นโมเดลแบบไอ้นี้เลยนะฮะเดี๋ยวมันไม่เห็นเนาะอ๋อกล้องหน้าไม่สามารถซูมได้โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับอันนี้เป็นคลิปเปิดหัว นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องไวเลสนะครับ ที่มีประสิทธิภาพแล้วสามารถหาไปเปลี่ยนได้เองนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับคลื่นในย่านต่างๆของโน้ตบุ๊กได้ดีขึ้นนะครับมีอะไรแบบไหนไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่าเอาอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบของวอลเล็ตที่อยู่ในเครื่องเราก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับไวเลสตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราไปดูไอ้ยี่ห้อมันก่อนเดี๋ยวไปคลิกขวาเมเนจดูก่อนนะครับว่ายี่ห้อมันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับคลิกขวาเลือกเมเนจแล้วก็ไปที่ Device Manager นะครับเราไว้ว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเลอร์บานเลยปล่อยมันนะครับเราไม่ได้สนใจมันเราจะไปโฟกัสที่ Network Adapter นะครับปุ๊บตัวนี้เป็น BMC นะฮะเป็นไวเลสของ BMC ก็คือ Broadcom นะครับ 801.11n นะฮะ Network Adapter นะครับประสิทธิภาพของตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็นะครับเรา BMC ตัวนี้มีนะครับถ้าผมจำไม่ผิด BMC ตัวนี้ก็จะเป็นไวเลสแบบ Single Channel นะครับหมายถึงรับแต่ 2.4 ได้อย่างเดียวนะครับจะไปดูกันจะให้ดูนะครับคำว่า 2.4 จิกนะครับก็คือ2เป็นย่านความถี่เขาเรียกว่าคลื่นนะครับเป็นคลื่นนะครับ 2.4 ซึ่งร้านผมก็จะเนี่ยเขียนไว้2.4 ตลอดนะครับเดี๋ยวลองเลื่อนดูสิเจออะไรบ้างนะครับมีแต่ 2.4 ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับดูนะครับไว้ก่อนนะครับว่ามันเจอคลื่นอะไรบ้างก็ตอนนี้มันดึกแล้วเนาะเขาก็เริ่มปิดกันในเซียเริ่มปิดหมดแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะจับได้น้อยนะครับไม่ค่อยมีคลื่นอะไรแต่ผมให้โฟกัสไปที่ผมเขียนไว้ว่า 2.4 นะครับ 2.4G ก็คือไวเลสตัวนี้เป็นซิงเกิลนะครับซิงเกิลก็คือมีแค่ย่านเดียวนะครับในตัวคราวนี้ทำไมผมต้องมาทำวิดีโอตัวนี้นะครับก็มีของเล่นใหม่นะครับเจ้าตัวที่เปิดให้ดูไม่ใช่ที่ว่าซูมดูไม่ได้นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่โมเดลนี้เลย Atheros นะครับ AR เดี๋ยวแป๊บนึงมือไม่นิ่งAR 5B22 นะครับจัดไปเป็นไวเลสแบบเขาเรียกเลย Dual Channel แล้วก็บวกด้วยบลูทูธ 4.0 คือพูดง่ายในไวเลสตัวนี้นะครับจะมีบลูทูธในตัวด้วยแล้วก็เป็น2ย่านความถี่นะครับมีความถี่อะไรบ้างย่านความถี่ก็จะมี 2.4 จิกกับ5จิกเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่ามันจริงไหมท่านผู้ชมดูไว้นะครับว่ารุ่นนี้ Atheros AR5 B22 นะครับซื้อได้นะครับถ้าใครเจอไวเลสตัวนี้ก็ถือว่านะครับได้ของแรงไว้ใช้กันโอเค
เดี๋ยวเราไปปุ๊บไปแกะโน้ตบุ๊กกันดีกว่าก็ถ่ายทำคนเดียวครับเป็นธรรมดานะฮะตะกุกตะกักหน่อยสำหรับท่านผู้ชมที่ชมติดตามผมอยู่แล้วก็คงน่าจะชิน คงน่าจะชินนะครับโอเคมารอชัตดาวน์เครื่องกันเลยดีกว่านะครับไวเลสแลนตัวนี้นะครับจะรับได้ไม่ค่อยกี่ยี่ห้อหมายความว่าอย่างไรนะครับผมเคยลองเอาไปใส่ของผมลองเคยเอาไปใส่ของตัว HP ไม่ได้ Lenovo ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมันก่อนนะครับเดี๋ยวในระหว่างเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับเปลี่ยนง่ายๆสำหรับโมเดลนี้มันเปลี่ยนง่ายอยู่แล้วครับ Acer ตัวนี้นะครับไม่ได้ยากนะครับก็แค่ขันน็อตมันนะครับก็ถอดสายไวเลสจริงๆแล้วต้องถอดสายไวเลสก่อนขันน็อตนะครับมันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวการ์ดเองเนี่ยหลังจากเราปลดน็อตมันออกมานะครับมันจะเรียกอะไรมันจะคืนสภาพมาแบบ30องศานะครับดูตรงนี้นะฮะเนี่ยคือเรากดไปเนี่ยคือระดับ180ใช่ไหมฮะคือนอน0องศาแล้วกันนะครับพอเราปล่อยน็อตมาปุ๊บเนี่ยจะเป็น30คือเป็นระยะที่30องศานะครับคือไม่ว่าเราจะจับไว้ปุ๊บนะเราปล่อยปุ๊บไม่ว่าเราจะกดเขายังไงเขาก็จะคืนตัวมาที่30องศาเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราเปลี่ยนเราก็ถอดออกแบบนี้เลยนะครับ30องศานะครับถอดออกมาแบบ30องศานะครับก็โยนทิ้งไป โยนทิ้งไป โยนทิ้งไปเอาพระเอกเรามาดีกว่านะครับเอาพระเอกเรามาเดี๋ยวนี่ AR 5B22 ตอนใส่ก็เหมือนเดิมนะครับใส่แบบ30องศาเดี๋ยวผมเอาสายขึ้นมาก่อนนะครับมันจะโดนกดทับไปแล้วมันจะต้องไปหยิบไปล้วงไปอะไรมันออกมานะครับใส่แบบ30องศานะครับก็เหมือนเดิมพอดีดูผ่านกล้องมันก็เลยไม่ใช่สัมพันธ์ใส่30องศาเห็นไหมครับง่ายๆฮะเวลาถอดก็ถอดแบบ30องศานะฮะเวลาใส่ก็ใส่แบบ30องศา30องศานะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยองศามันผมว่ามันน่าจะประมาณ45ใช่ไหม30มันน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ผมบางสล็อตมันก็จะขึ้นได้แค่30องศาบางสล็อตมันก็จะขึ้นได้สุดเพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับ30ถึง45องศาประมาณนี้ครับอย่าเกินนะไม่อย่างนั้นมันจะใส่ไม่ได้คือถ้าเราเนี่ยตั้งมันอย่างเงี้ยมันกดใส่สล็อตไม่ได้นะครับเนี่ยมันกดไม่ได้นะครับการใส่สล็อตของไวเลสนะครับให้เราเสียบเข้าไปแบบ30องศาประมาณ30องศานะครับประมาณนี้เสียบเข้าไปให้พินนะครับให้พินทองแดงตรงนี้ครับหายไปกับพลาสติกเห็นไหมนะเราจะเห็นพลาสติกของเก่าเป็นซ็อกเก็ตให้พินนะครับหายไปนะครับถึงถือว่าเสียบได้สุดนะครับแล้วก็กดลงมานะครับแล้วก็ขันน็อตไม่ยากครับกดลงมาแล้วก็ขันน็อตเห็นไหมฮะเสร็จแล้วเรื่องสายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสายมันก็จะมีซ้ายและขวานะครับเป็นธรรมดานะครับดำกับขาวเราใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเครื่องไหนมีสายเดียวเราให้ใส่เมนเป็นหลักนะครับสายที่1เป็นหลักถ้าเครื่องไหนมี2สายก็ใส่ไปปกตินะครับซ้ายกับขวานะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับตามนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราลองกันอีกฝาจะรอดไหมปรับสำหรับพรีเซนเตอร์เรานะครับก็จะเป็น 4755G นะครับเป็น Aspire Acer 475G มาไปกันเลยกดสตาร์ทแล้วนะครับรอกันผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กหลอนกดสตาร์ทแล้วนะครับไปเขาก็จะทำการเขาเรียกอะไรนะเขาก็จะมีการ
setting device ใหม่แต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น SSD ก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเซต device เขาก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับนะครับมาแล้วอันดับแรกไปดู device กันก่อนนะครับว่ามันเจอเป็นอะไรมายังหมุนลูกโลกอยู่เลยมาเจอแล้วนะครับคลิกขวาPC แล้วก็เลือก manage นะครับมาแล้วนะครับซูมให้ท่านผู้ชมดูซูมด้วยมือเดียวไปนี่ไว้ manage มาแล้วครับเจออะไรมั่งเดี๋ยวเราไปคลิกที่ network นะครับ network adapter มาแล้วนี่พระเอกของเราเห็นไหมครับเจอเป็น Atrox AR5B WB22 จริงๆแล้วมันก็จะเป็นซีรีส์ย่อยนะในนั้นเราก็อย่าไปสนใจเขาในส่วนที่เราจะดูก็คือมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าไอตัว Atrox ตัว AR เนี่ย AR5B22 อะไรเนี่ยตัวนี้นะครับมันสามารถเป็น Dual Channel นะครับก็คือมีทั้ง 2.4 และ 5G มาดูกันว่ามันจริงไหมมาแล้วซูมไปนะครับเมาส์อยู่นี่โอ้ยมาที่ไวเลสกันปั๊บเขาให้ 2.4 ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าจะมี 5G ด้วยซึ่งเป็นไวเลสตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีนะครับที่ผมเปลี่ยนออกนะครับจะไม่มี 5G ตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปซึ่งรับ 5G ได้เลยในย่าน 5G เนี่ยจะเป็นเครื่องใหม่ๆนะครับที่รับได้แล้วก็เป็นเครื่องที่ถูกเปลี่ยนไวเลสที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับรับได้เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เมื่อเปลี่ยนไวเลสรุ่นนี้เข้าไปแล้วตัวเครื่องเองเขาจะรับได้ทั้ง2ย่านแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น 2.4G กับ 5G มาเดี๋ยวเราลองเลื่อนดูซิว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เขาจับได้ 5G จับ2อันของผมได้หมดเลยนะครับเราเตอร์ 5G ก็จะจับได้เห็นไหมครับ Full Wi-Fi เต็ม AS เต็มนะครับนะครับในย่าน 5G นี่แปะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจับปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับผมลอง Connect ดูซิจริงแล้ว Connect ก็น่าจะเหมือนปกติที่เราใช้นะครับแล้วมันก็จะเด้งหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้เราใส่พาสเวิร์ดตามเคยนะครับแต่ผมไม่มีนะครับก็ปล่อยผ่านเลยไปเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ AR Wireless นะครับรุ่น Atrox AR5B22 นะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้ไปหากันเลยนะครับครับผมก็สรุปนะครับก็โน้ตบุ๊กสามารถเปลี่ยนไวเลสได้นะครับแต่จะมีบางรุ่นและบางยี่ห้อที่เขาเลือกไวเลสนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาร้านนะครับที่เขาสามารถลองไวเลสให้เรานะครับได้นะครับผมหรือไม่งั้นก็มาหาผมก็ได้นะครับผมก็จะมีไวเลสให้ลองนะครับลองก่อนก็ได้คือในเรื่องของการเปลี่ยนไวเลสเนี้ยนะครับเปลี่ยนไวเลสนะครับต้องขอบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราจะเปลี่ยนไวเลสนะครับ1คือควรที่จะเผื่อใจไว้ในการลง Windows ใหม่นะครับไม่อย่างนั้นเราเผลอไว้เปลี่ยนไวเลสปุ๊บเนี่ยMAC address ที่อยู่ในไวเลสนะครับหรือพวกวิชวลอะไรต่างๆที่ตัวไวเลสเขาเขียนขึ้นมาพร้อมกับไดรเวอร์เนี่ยมันไปชนกับของเก่าเพราะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องทำให้เครื่องบูสกรีนนะครับได้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนไวเลสนะครับ1ก็คือแนะนำให้หาตัว 5G มาใช้ได้นะครับมีนะครับ2ก็คือให้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเผื่อใจในการต้องลง Windows ด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือ
เรื่องสายไวเลสนะครับเรื่องสายตัวเนี้ยไอตัวสายเนี่ยครับตอนเสียบกับตอนถอดตอนเสียบก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอย่าให้เข็มของตัวไวเลสนี้หักนะครับมันก็จะไม่นำสัญญาณนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ประโยชน์นะครับ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กดติดตามนะครับผมเป็นติดตามทุกคลิปเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมก็จะสร้างคลิปดีๆออกมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ยผมวางไว้รู้สึกว่าน่าจะประมาณ3เดือนแล้วนะก็คือถัดจากวิดีโอที่ปล่อยออกกันไปเนี่ยคือ3เดือนคือพูดง่ายนะครับก็คือว่าผมปล่อยออกเป็นเวลานะครับถ้าใครที่ติดตามผมจริงๆจะรู้นะครับว่าผมจะปล่อยทุกวันอะไรและเวลาอะไรนะครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับที่ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับผมอาจจะอธิบายแบบยังไงอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจน้อยหรือใช้ศัพท์ไม่ดีหรือว่าใช้คำพูดอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้ครับผมก็นะเป็นเรื่องของเป็นช่างที่มาอธิบายก็อาจจะดูไม่ค่อยเป็นทางการอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามที่จะให้เรียบร้อยมากที่สุดนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปวิดีโอที่หลายๆท่านพูดถึงว่าทำไมมันถึงไม่มีเสียงนะครับก็คือผมตั้งใจที่จะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดไปเนี่ยนะครับเปิดวิดีโอไปนะครับบางทีมันมีเสียงตอนที่ผมเรคคอร์ดเนี่ยนะครับผมจะเรคคอร์ดในร้านซึ่งมันก็จะมีเสียงเยอะแยะอะไรมากมายรบกวนอะไรผมก็เลยตัดทิ้งเลยนะครับให้ดูแต่ภาพเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ดูภาพจะสังเกตว่าดีนี่นะครับเพราะว่าผมพยายามทำภาพให้ทุกคนเข้าใจนะครับลองกอดูหลายๆครั้งนะครับเปิดดูหลายๆรอบดูจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อนะครับผมซึ่งมันก็เป็นความตั้งใจผมเองที่ผมจะไม่ใส่เสียงนะครับเพราะว่ามันจะมีวิดีโอแบบวิดีโอนี้จะมีเสียงนะครับจะเป็นการอธิบายในการงานใหม่ๆที่เอามาให้ดูให้ชมนะครับผมเหมือนเดิมครับก่อนจากไปอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับให้ร่ำให้รวยทุกท่านนะครับยังไงก็ขอฝากร้านเซียนโน้ตบุ๊กไว้ด้วยนะครับก็นะครับแวะเวียนมาหากันได้นะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่เดินมาได้ถึงขนาดนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจครับบ๊ายบายสวัสดีครับ